ผลกระทบที่ได้รับจากพายุโพดุลและคาจิกิตอนนี้เป็นยังไงกันบ้างนะครับเดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปติดตามความคืบหน้าแต่ละจุดกันเลยนะครับที่จังหวัดนครพนมครับตอนนี้สถานการณ์น้ำยังคงต้องเฝ้าระวังนะครับถึงแม้ว่าระดับน้ำโขงทรงตัวอยู่ที่8 เมตรห่างจากจุดวิกฤต5 เมตรนะครับแต่ปริมาณน้ำสาขาสายหลักๆอย่างเช่นลำน้ำสงครามลำน้ำอูลและลำน้ำก่ำยังคงเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับแล้วก็มีแนวโน้มที่จะมีปริมาณสูงขึ้นใกล้ความจุเสี่ยงที่จะล้นท่วมพื้นที่การเกษตรและพื้นที่ชุมชนเนื่องจากว่ายังคงมีฝนตกลงมาเป็นระยะนะครับโดยเฉพาะพื้นที่ของบ้านท่าบ่อตำบลท่าบ่อสงครามอำเภอศรีสงครามนะครับถือว่าเป็นพื้นที่เสี่ยงที่ต้องเฝ้าระมัดระวังนอกจากนี้นะครับอย่างที่เราเห็นกันจะต้องเร่งอพยพวัวควายมากกว่า 3,000 ตัวไปเลี้ยงในที่สูงพร้อมที่จะเร่งสต็อกหญ้าแห้งอาหารสัตว์เพื่อที่จะเตรียมความพร้อมกับสถานการณ์ด้วยนะครับโอ้โหลำบากกันแบบนี้เลยนะเดี๋ยวเราสลับไปดูจังหวัดมหาสารคามบ้างนะคะที่มหาสารคามเนี่ยไปดูกันที่บ้านลุมพุกหมู่ 5 ตำบลโคกพระอำเภอกันทรวิชัยเผชิญกับปัญหาน้ำท่วมขังค่ะฝนเนี่ยไปท่วมทางเข้าหมู่บ้านเพราะฉะนั้นการสัญจรไปมาลำบากนะคะรถเล็กเนี่ยผ่านไม่ได้และที่สำคัญนาข้าวก็จมน้ำหมดทั้งหมู่บ้านถ้าน้ำยังไม่ลดภายใน7 วันนาข้าวแช่น้ำแบบนี้ตายแน่นอนค่ะเบื้องต้นมีข้อมูลจากปพ.จังหวัดมหาสารคามสรุปตัวเลขความเสียหาย7 อำเภอ41 ตำบล313 หมู่บ้านนะคะมีผู้ประสบภัย 1,098 คนเดือดร้อน 2,069 ครัวเรือนนะคะซึ่งก็มีที่อยู่อาศัยเสียหายด้วยมีรายงานน้ำท่วมขังถนนเสียหายและพื้นที่การเกษตรเสียหายรวม 164,000 ไร่ยังมีบ่อปลาอีก22 แห่งไหนจะคอกสัตว์อีกทั้งหมด21 แห่งและโรงเรียนอีก3 แห่งค่ะครับให้คุณผู้ชมดูภาพที่ยะโสธรกันหน่อยครับนอกเหนือจากจะต้องไปช่วยเหลือคนที่ประสบภัยแล้วเนี่ยนะครับสัตว์เลี้ยงก็ต้องช่วยเหลือนะครับคุณผู้ชมนี่คือบรรยากาศที่จังหวัดยะโสธรที่อำเภอคำเขื่อนแก้วนะครับนี่นกกระจอกเทศนะเนี่ยถูกต้องนกกระจอกเทศตัวใหญ่มากนะครับสูงกว่าตัวคนอีกนะฮะทางกู้ภัยต้องพานกกระจอกเทศเดินลุยน้ำฝ่าสายฝนเพื่อไปที่ปลอดภัยนะครับแล้วก็จะมีสัตว์ชนิดอื่นๆอีกหลากหลายตัวในสถานการณ์ที่ย่ำแย่แบบนี้เขาบอกว่ามันเป็นภาพที่เรียกรอยยิ้มได้คือนอกจากจะต้องช่วยเหลือคนที่ประสบอุทกภัยแล้วสัตว์เลี้ยงก็ต้องช่วยเหลือเขาด้วยคือเขาก็รับรู้ได้ถึงความช่วยเหลือของเราเนาะเขาก็ไม่ได้กลัวเราหรืออะไรแบบเนี้ยเราไปต่อกันที่จังหวัดเพชรบูรณ์นะคะสถานการณ์น้ำแม้ว่าจะไม่ไหลท่วมในพื้นที่ย่านเศรษฐกิจแต่ก็ขยายวงกว้างในเขตเทศบาลเมืองหล่มสักไปท่วม9 หมู่บ้านของเทศบาลตำบลตาลเดี่ยวนะคะรวม59 หมู่บ้านที่อยู่รอบนอกได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมเกือบ 1,548 หลังคาเรือนนาข้าวพื้นที่การเกษตรจมใต้น้ำ 6,268 ไร่อย่างถนนพดุงราษฎร์ถนนสายลมสักปากห้วยขอนแก่นจุดนี้เนี่ยเป็นเส้นสายหลักเลยค่ะถูกน้ำท่วมเป็นช่วงๆบางช่วงเนี่ยสูง 50-60 เซนติเมตรเป็นระยะทางยาวประมาณ 2-3 กิโลเมตรทำให้รถยนต์ที่วิ่งผ่านไปมาสัญจรด้วยความยากลำบากรถเล็กผ่านไม่ได้โรงพยาบาลที่โรงเรียนอนุบาลหล่มสักเองน้ำก็ท่วมสูงนะคะจนกระทั่งต้องปิดการเรียนการสอนไปก่อนทีนี้ถนนสายหล่มสักบ้านติ้วก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่เป็นถนนเส้นหลักบริเวณชุมชนศรีสะอาดน้ำท่วมสูง30 เซนค่ะเป็นระยะทางประมาณ200 เมตรรถที่ผ่านไปผ่านมายากลำบากมากคือขับแล้วกลัวรถดับอ่ะขณะที่ถนนเลียบคลองชลประทานเองก็ท่วมสูง 30-50 เมตรท่วมเกือบทั้งสายรถเล็กผ่านไม่ได้เลยค่ะขึ้นเหนือไปที่เชียงรายกันหน่อยครับเกิดลมพายุฟ้าคะนองอย่างหนักในหลายพื้นที่นะครับส่งผลทำให้ต้นไม้สักต้นกฐินนรงค์ซึ่งเป็นต้นไม้ขนาดใหญ่2 ต้นโค่นหักลงมาแบบนี้นะครับริมถนนสายบ้านเด่นท่าข้าวเปลือกบริเวณบ้านหนองบัวแดงหมู่ที่5นะครับอำเภอเมืองเชียงรายปรากฏว่าพอล้มลงมาแบบนี้ก็ไปทับรถตู้รับส่งนักเรียนที่ขับขี่ตามมาบนท้องถนนนะครับทำให้ต้นไม้ขนาดใหญ่ที่ไปทับเข้าที่ด้านหน้าของตัวรถนั้นฝั่งคนขับเนี่ยก็พังยุบลงมาแต่โชคดีได้รับบาดเจ็บเพียงแค่เล็กน้อยครับนักเรียนนี่ผมเล่นหัวว่ามันสีที่ไหนกลุ่มนักเรียนที่นี่ก็นักเรียนลงหมดละจะไปขับรถตีหน้าวัดนี่ก็เจอพอดีเลยล้มแห้งขนาดครับ
แห้งมัน ตอนที่มันเคยล่มอย่างต้นไม้อย่างไรนี่ครับ อันนี้มันเป็นห้างกระถินนะ อ๋อมันล่มง่ายเนาะแต่แถวนี้มันเคยล่มของปะ บอกเคยอันนี้เราเคยมันปัดทั้งหลวงเป็นระยะเป็นที่พัดตัวเป็นว่า มาดูประกาศเตือนจากกรมอุตุนิยมวิทยากันบ้างนะคะออกประกาศเตือนพายุระดับ 2 Depression คาจิกิบริเวณทะเลจีนใต้ ซึ่งพายุนี้ค่ะตอนนี้เคลื่อนตัวไปทางทิศเหนือค่อนไปทางตะวันออกเล็กน้อยออกห่างจากเวียดนามแล้วก็เข้าสู่ทะเลจีนใต้ตอนบนซึ่งลักษณะแบบนี้ส่งผลให้บ้านเราจะมีฝนตกหนักบางแห่งโดยเฉพาะภาคอีสานภาคตะวันออกขอให้ทุกท่านระวังอันตรายจากฝนที่ตกหนักและฝนที่ตกสะสมอาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากใครก็ตามตอนนี้มีแผนจะเดินทางไปเวียดนามจะไปประเทศจีนตอนใต้ต้องเช็คสภาพอากาศก่อนเดินทางค่ะครับส่วนสถานการณ์แต่ละภูมิภาคนะครับที่ภาคเหนือมีคำเตือนที่จังหวัดน่านแพร่อุตรดิตถ์พิษณุโลกเพชรบูรณ์แล้วก็จังหวัดตากนะครับภาคอีสานจังหวัดบึงกาฬสกลนครนครพนมมุกดาหารยะโสธร101มหาสารคามกาฬสินธุ์อำนาจเจริญศรีสะเกษและอุบลราชธานีภาคกลางนะครับต้องระมัดระวังคือจังหวัดราชบุรีกาญจนบุรีเพชรบูรณ์ขออภัยครับลพบุรีสระบุรีภาคตะวันออกนะครับจังหวัดนครนายกปราจีนบุรีสระแก้วจันทบุรีแล้วก็จังหวัดตราดนะครับส่วนภาคใต้3 จังหวัดที่ต้องระมัดระวังก็คือระนองพังงาแล้วก็ภูเก็ตนั่นเองนะครับก็มีหลายพื้นที่ยังต้องเฝ้าระวังอย่างใกล้ชิดนะคะใช่ครับมีคุณผู้ชมแจ้งข่าวบอกกล่าวเข้ามาผ่านทาง YouTube Live นะฮะบอกว่าที่จังหวัดเชียงใหม่ตอนนี้อากาศครึ้มนะครับนั่นคือข้อความจากทางคุณโบวี่นะครับคุณทิติรัตน์มุกดาหารฝนตกมากตกมาเป็นสัปดาห์แล้วส่วนที่จังหวัดกระบี่ตอนนี้ฝนหยุดตกแล้วนี่คือข้อมูลจากคุณสุพิษทองจันทร์นะครับใช่ค่ะมีคุณณัฐพงศ์บอกว่าฝนมาก็มาไม่ทั่วอุทัยชัยนาทยังไม่มีน้ำเลยบางพื้นที่ก็เป็นบางจุดกันไปนะคะแต่อย่างไรก็ตามช่วงนี้ระวังเรื่องสภาพอากาศแล้วก็รักษาสุขภาพด้วยคนเริ่มป่วยกันเยอะแล้วนะคะมาติดตามภารกิจของท่านนายกรัฐมนตรีกันบ้างวันนี้ก็ลงพื้นที่นะคะไปให้กำลังใจผู้ประสบภัยรวมไปถึงบรรดาเจ้าหน้าที่ด้วยท่านนายกก็นำคณะลงพื้นที่ไปที่จังหวัดพิษณุโลกและสุโขทัยค่ะโดยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมพร้อมด้วยพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดารัฐมนตรีมหาดไทยคุณเฉลิมชัยศรีอ่อนรัฐมนตรีเกษตรและสหกรณ์คุณฉัตรชัยพรหมเลิศปลัดกระทรวงมหาดไทยและคณะนะคะก็เดินทางไปยังท่าอากาศยานทหารกองบิน 46 อำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกจุดแรกที่ท่านนายกไปก่อนเนี่ยไปเป็นประธานประชุมติดตามสถานการณ์อุทกภัยค่ะร่วมกับผู้ว่าจังหวัดภาคเหนือ 17 จังหวัดที่ห้องสมเด็จพระนเรศวรมหาราชจังหวัดพิษณุโลกก็มีการมอบหมายนโยบายแก้ไขปัญหาและความเดือดร้อนของประชาชนค่ะจากนั้นท่านนายกและคณะนะครับออกเดินทางจากสารกลางจังหวัดพิษณุโลกไปเยี่ยมผู้ประสบภัยอุทกภัยที่บ้านดงพลวงตำบลวังพิกุลอำเภอวังทองนะครับก่อนออกเดินทางต่อไปที่ท่าอากาศยานสุโขทัยไปตรวจสอบดูที่ประตูระบายน้ำระบบระบายน้ำแม่น้ำยมที่อำเภอสวรรคโลกนะครับบางช่วงบางตอนท่านนายกบอกว่าช่วงนี้มีพายุเข้าหลายประเทศก็เจอพายุนะครับแต่ได้รับปัญหาสาเหตุหลักๆเนี่ยนะครับก็คือโลกมันเปลี่ยนแปลงไปทั้งหมดจะส่งผลกระทบต่อพลังงานในอนาคตโดยเฉพาะอย่างยิ่งก็คือพลังงานด้านน้ำการผลิตน้ำจากเขื่อนปัญหาที่เจอทุกวันนี้ต้องยอมรับว่าฝนตกใต้เขื่อนไม่ได้ไปตกในเขื่อนเหมือน30 ปีก่อนทุกวันนี้ฝนเลื่อนตกลงมาที่ส่วนล่างถือว่าเป็นปัญหาที่ต้องเร่งแก้ไขในอนาคตเพื่อให้เกิดความยั่งยืนไม่ให้ประชาชนเกิดความทุกข์นะครับเรื่องนี้รัฐบาลจะต้องดูแลอย่างเต็มที่เนื่องจากเราบริหารประเทศโดยมีประชาชนเป็นศูนย์กลางครับขณะที่ทางคุณนฤมลพินโยสินวัฒน์โฆษกรัฐบาลเองนะคะก็ได้โพสต์ภาพผัดกระเพราไข่ดาวมื้อนี้นี่โดยระบุข้อความบอกว่ามื้อแรกวันนี้ของท่านนายกระหว่างเดินทางไปพบพี่น้องประชาชนที่พิษณุโลกและสุโขทัยค่ะครับก็ก่อนหน้านี้เองนะคะถ้าย้อนไปดูถ้าจำกันได้มีเหตุการณ์ที่นี่ทานข้าวในรถก็ทำมาแล้วนะสมัยไปตรวจราชการที่กระบี่ก็เป็นข่าวดังเพราะตอนนั้นเนี่ยเหมือนเครื่องบินดีเลย์ไงกำหนดการทุกอย่างมันก็รีบร้อนไปหมดนะคะครับ